มันนิ่งจังอะสัญชาตญาณเนี่ยพอหมายถึงใกล้มันต้องทำให้นิ่งเหมือนกับว่ามันไม่มีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยป้องกันได้เลยสีแล้วปูนนี่ใช่เอาอะไรมาเขียนเริ่มหนุกแล้วนั่งดูอยู่นานแบตจะหมดแล้วมันถ่ายได้แค่รูปภาพนี้ทีเนี้ยเดี๋ยวไปหาแล้วเขียนอาหารแบบที่ใหม่ต้องตำปูถ่ายเห็นตัวหางปูแล้วพวกนี้คือว่าค่ะเดี๋ยวพี่ไปแล้วหรอไม่ได้ไงท้องมันลงไปอยู่ตรงนั้นอ่ะพี่จ้อยกระดูกเปล่าค่อยไม่ใช่อยู่นู่นอีกเลย มันก็โดนตัวไหนก็โดนตัวหนึ่งตัวอะไรหมาตัวจะไม่เห็นหน้าหมาคือกล้ากลัวครับไอตัวนี้ทำภาพที่มันเห็นมันกัดปูมันตกใจเสียงไอ้อิ๋วชูกลัวไปจังเลยปูพ่อมาดูดิปูอ่ะพี่ปูต้องหาอะไรตักแล้วมันจะออกไปแล้วใส่ที่ตักผงอะที่ตักผงเดี๋ยวมันไต่ออกที่ตักผงปูนาพ่อเอาที่ตักผงให้หนูหน่อยดิที่ตักผงที่ตักผง